ก็ตอนนี้นะครับผมก็นอนในครัวกับเขาดำครั้งแรกนะครับที่ผมทำครัวใหม่นะครับแล้วก็สัวดอกหรือว่าอันนี้สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับผมเดอะเชฟบงวิทนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่กระท่อมผมนะครับซึ่งเวลานี้ทุ่มนะครับทุ่มตรงนะครับก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับที่นี่กระท่อมผมยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวมันดูบรรยากาศคืนนี้แล้วกันนะครับตรงนี้เป็นประตูเข้าในกระท่อมผมนะครับข้างในก็จะมีน้องดำนะครับแล้วก็น้องขาวนะครับตอนนี้1 ทุ่มเลยนะครับผมยังไม่ได้กินข้าวนะเพื่อนๆครับผมก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับที่ FC ส่งมาให้ผมนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมกำลังต้มไข่นะครับซึ่งยังไม่สุกนะครับนึ่งไข่นะครับไม่ได้ต้มไข่แล้วก็จะมีเมนูหนึ่งก็คือไข่ตุ๋นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเขาดำทำเล้าไก่ผมพังหมดแล้วพอแล้วเขาดำพอดูดิไปเล่นหนูอ่ะแล้วก็เล้าไก่ผมอ่ะพรุ่งนี้ผมจะต้องซ่อมอีกแล้วน่ะดำพอแล้วมาออกมาเอาหัวมาไปเข้าบ้านดำไม่เอาไปกลับเขาไปดูสิครับเล้าไก่ผมคือเมื่อสักครู่นี้เห็นหนูวิ่งตัวเดียวนะครับแล้วนี่ครับไปหมดเลยแบบนี้พรุ่งนี้ไก่ก็ออกมาสิไปเขาดำเขาลุกมาเขาเอามาไปมากินข้าวแล้วมากินข้าวได้แล้วไอ้ดำขาวมาเขาไม่ต้องออกมาพอแล้วรอนะเดี๋ยวจะทำข้าวให้กินรอแป๊บนึงนะดำไม่ต้องไปหาหนูแล้วรอแป๊บนึงนะโอเคนะเพื่อนๆครับก็ตอนนี้ผมจะทำกับข้าวให้กับเขาดำนะครับ
ซึ่งคืนนี้ผมคิดว่าจะนอนในครัวที่นี่นะครับเดี๋ยวมันดูบรรยากาศที่นี่นะครับอันนี้ผมกำลังอยากให้เขาดำกินนะครับจะผสมกับอาหารนะครับมีไข่ด้วยนะครับอันนี้ก็ไข่ตุ๋นของผมนะครับซึ่งอาจจะไม่นิ่งพอนะครับแต่ว่าก็สามารถกินได้นะครับชิมก่อนนะครับวันนี้นะครับผมก็จะกินผักมาม่านะครับโอเคครับเอาเขาดำมาดำมาเร็วก็วันนี้นะครับผมก็จะเอาอาหารให้กับเขาดำนะครับซึ่งจะมีไข่1 ฟองแล้วก็อาหารแล้วก็หมูนะครับจะเป็นหมูทอดนะครับในคืนนี้นะครับตอนนี้ขอเขาดำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขอผมต่อนะครับก็จะมีนี่ครับไข่ตุ๋นแล้วก็ผักสลัดนะครับผักสลัดแล้วก็มาม่านะครับก็วันนี้กินง่ายๆนะเพื่อนๆครับหนูใน1 ตัวนะครับก็ย่างให้กรอบแบบเกือบไหม้แล้วนะครับก็วันนี้มีเมนูทั้งสลัดนะครับทั้งมาม่าอาหารญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไข่ตุ๋นแล้วก็อาหารป่านะครับก็คือไม่มีข้าวนะครับเดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็จะมีไข่2 ฟองนะครับนี่ครับมาครับเพื่อนๆครับมากินอาหารเย็นนี้นะครับด้วยกันนะครับ
เคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็กินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะนอนในครัวที่นี่นะครับพร้อมกับเขาดำนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ตอนนี้นะครับผมก็นอนในครัวกับเขาดำครั้งแรกนะครับที่ผมทำครัวใหม่นะครับตอนนี้น้องดำก็อยู่ที่นี่นะครับน้องเขาอยู่พื้นตรงโน้นนะครับบรรยากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับมีลมแรงมากนะครับเพื่อนๆครับทำให้ผมนอนแล้วผมอยู่ที่นี่สะดุ้งไปบางครั้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่านะครับว่าผมจะทำอะไรบ้างนะครับทำกิจกรรมอะไรนะครับตอนนี้มีลมแรงมากนะครับข้างนอกนี้น่ากลัวจริงๆนะครับไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมนะครับโอเคนะครับสวัสดีตอนเช้านะเพื่อนๆครับเมื่อคืนนี้นะครับลมแรงมากนะครับแล้วก็มันเหมือนเสียงคนเลื่อยไม้นะครับแต่ว่าผมดูอีกทีหนึ่งน่าจะเป็นกบเขียดนะครับภูเขาก็หนาวมากนะครับลมแรงผมนี่ตอนนี้ปากแตกเลยนะครับน่าจะมีหนาวแล้วก็มีลมด้วยนะครับผมนี่ว่าบ้านกระท่อมผมนี่จะพังแล้วนะครับเพราะว่าลมแรงจริงๆนะครับเดี๋ยวผมต้องตื่นขึ้นมาก่อไฟนะเมื่อวานนี้ผมก่อทิ้งไว้ที่นี่นะครับบรรยากาศเช้าๆที่นี่ก็เหมือนเดิมนะครับสดชื่นนะครับท้องฟ้าสดใสเหมือนเดิมนะครับตอนนี้นะครับก็มีน้องดำอยู่ที่นี่นะครับข่าวนี้เมื่อสักครู่นี้ยังอยู่นะครับแล้วก็กระดกลงมาที่นี่ไม่รู้ไปไหนนะครับแต่ตรงนี้ผมจะต้องปิดนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่ามันต้องปิดอยู่แล้วนะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเมื่อคืนนี้ลมแรงมากโอ้เพื่อนๆครับจุดชมวิวผมนะครับหลังคาพังเลยนะครับที่ผมทำชั่วคราวไว้นะครับเพื่อนๆครับไปดูหน่อยนะครับโอ้พังหมดเลยนะครับผมยังไม่ได้เก็บของอะไรต่างๆนะครับนี่นะครับเพราะว่าตรงนี้ผมเก็บของไว้เพื่อที่จะย้ายนะครับ
อ้ไม่น่าเชื่อเลยพังหมดแล้วนะครับลมแรงจริงๆนะครับเมื่อคืนนี้ก็โอเคนะครับรู้สึกว่าลมแรงมากนะครับแต่ว่าท้องฟ้าสดใสดีมากนะครับก็คือฝนไม่ตกแน่ๆนะครับแต่ว่าแค่ลมเฉยๆนะครับตอนนี้ป่าผมนี้แตกหมดแล้วนะครับมันมีลมแล้วก็มีหนาวด้วยนะครับอุณหภูมิที่นี่ก็ยังหนาวอยู่นะครับช่วงเช้าๆแบบนี้อยู่ในช่วง9 ถึง 10 องศาอยู่นะครับก็ปีนี้มันรู้สึกว่ามันจะหนาวเขาเรียกว่านานมากเลยนะครับเอาเขามานี่ก่อนเร็วดำมาดูครับน้องขาวกับน้องดำตัวดื้อเลยถ้า2 ตัวนะครับนี่ไงเดี๋ยวจะเล่นกันแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมันดูว่าผมจะทำอะไรนะครับก็เป็นบรรยากาศที่เช้าๆในบนยอดดอยแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่ต่างจากในเมืองนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านด้วยนะครับเราก็อยู่ในป่าแล้วก็ในเขาอย่างนี้นะครับต่างจากในหมู่บ้านนิดหน่อยนะครับแต่ก็เป็นบนดอยเมืองกันอย่างเงี้ยนะครับกระท่อมผมนะครับผมก็จะทำขยายเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามาดูกันเรื่อยๆนะครับว่าจะทำยังไงต่อนะครับกระท่อมนะครับแล้วก็ตรงนี้ห้องน้ำเล้าไก่กระท่อมยังไม่พังนะครับนี่ครับอันนี้ฝีมือของขาวดำที่กำลังหาหนูนะครับดูสิเพื่อนๆครับดูสิเพื่อนๆครับแย่งกันขายที่เดียวนะครับชื่อผมทำให้หลายที่ไม่เอานะครับจะขายที่นี่ที่เดียวนะครับน้องไก่ผมนี้โอ้ยโอเคนะเพื่อนๆครับก็ตอนนี้เป็นเมนูเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นพวกผักสลัดไข่นะครับแล้วก็มีขนมปังเพิ่มนะครับแล้วก็ผมจะดื่มกับกาแฟนะครับวันนี้นะผมจะไม่ทำกับข้าวกินนะครับแต่ว่าจะหุงข้าวนะครับเพราะว่าจะให้เขาดำกินด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆครับก็เช้านี้ดื่มกาแฟสักแก้วนะครับกาแฟดำนะครับแล้วก็นี่ครับขนมปังนะโอ้โหขนมปังหลายอย่างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับดำลุกมาเร็วดำมานี่เร็วดำมาเร็วตอนนี้นะเพื่อนๆครับผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำไม้กวาดนะครับเดี๋ยวจะต้องไปเอาไม้กวาดที่กระท่อมพ่อแม่นะครับพอดีว่าไม้กวาดนี่จะต้องตากแห้งแล้วก็จะต้องทำนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้นะครับผมกำลังจะขึ้นไปเอานี่นะครับเพื่อนๆครับผมก็เจอไม้กวาดแล้วนะครับอันนี้เลยนะครับที่เป็นไม้กวาดที่ผมจะทำไม้กวาดกับแม่นะครับเพื่อนๆครับใครเคยเห็นบ้างครับ
ใบก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งสามารถเอาไปห่อข้าวนึ่งได้นะครับแล้วนำมาต้มนะครับ บนดอยนี่เขาใช้ห่อข้าวนึ่งนะเป็นข้าวต้มมัดนะครับ ด้วยใบอันนี้นะครับ แล้วก็ส่วนดอกหรือว่าอันนี้จะไว้ทำเป็นไม้กวาดนะครับ ก็อันนี้แค่พาไปดูนะครับว่าต้นที่ผมจะทำไม้กวาดนี้ก็อันนี้นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมได้ไปตากแห้ง1 อาทิตย์แล้วนะครับ ไปตัดไว้ เดี๋ยวไปดูนะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆครับก็หลังจากที่แบบเมื่อกี้นะตากเสร็จแล้วก็นำมาตากแห้งอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้ก็คือแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆครับ แห้งเรียบร้อยนะครับเขามานี่เร็วเขาดำมีไหนน้องดำมีไหนดำมีไหนครับเดี๋ยวไปดูนะครับก็อันนี้ขั้นตอนที่2นะตากแห้งเสร็จแล้วก็จะมี1 ขั้นตอนนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นขั้นตอนที่3นะครับก็คือจะต้องดึงออกอย่างนี้นะครับนี่ครับดึงแบบนี้เรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวหัวนี่จะต้องเก็บไว้นิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะต้องเก็บนิดหน่อยนะครับหลังจากที่ดึงออกเสร็จนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้นะครับหัวนี่จะต้องไว้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเพื่อที่เราจะมัดติดต่อกันตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับแม่ผมจะทำให้นะครับเราจะใช้ฟางนะครับเพราะว่าที่นี่บางทีอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสมัยก่อนนะครับอาจจะไม่ใช้ฟางอาจจะใช้อย่างอื่นนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มันก็เอาอะไรที่ง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
โอเคนะครับเพื่อนๆครับก็อันนี้เป็นไม้กวาดนะครับ ตอนนี้แม่ผมก็ทำมา2 อันนะครับ ก็จะเสร็จแล้ว1 อันแล้วก็อันนี้1 อันนะครับ ซึ่งทำจากธรรมชาตินะครับ สมัยก่อนนี้เขาก็ทำไม่ได้ใช้เชือกฟางนะครับเขาจะใช้เถาวัลย์หรือว่าแบบเส้นที่มันเป็นต้นไม้นะครับ ก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้มันก็ง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยใช้เชือกฟางมัดนะครับก็แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็แม่ผมจะใช้ที่นี่1 อันแล้วก็จะมีนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่สาวกับพี่ชายนะครับ ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวแม่ผมจะทำให้หมดเลยโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับพ่อผมกำลังทำเขาเรียกว่าหน้าต่างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่กระท่อมต่อเลยนะครับ วันนี้ก็พักผ่อนนะครับทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นี่นะครับเรียบร้อยนะเพื่อนๆครับก็เป็นไม้กวาดที่แม่ผมทำให้นะครับ ซึ่งเอามาจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับยกเว้นฟางนะครับเชือกยกเว้นเชือกฟางนะครับเพื่อนๆครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงแม่ผมจะทำให้พี่สาวและพี่ชายนะครับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปที่กระท่อมผมนะครับไว้กวาดบ้านนะครับไปเขาดำไปไหมกลับบ้านไหมกลับบ้านเราไหมให้เขาเดี๋ยวก่อนที่ผมจะขึ้นไปที่กระท่อมผมนะครับ ผมจะเอามะละกอนะครับเอาให้น้องไก่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับโอเคนะเพื่อนๆครับผมก็จะทำหน้าต่างที่นี่นะครับปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดอย่างนี้แล้วก็ปิดนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับก็เป็นหน้าต่างของผมนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ
ฝั่งนี้นี่ยังไม่ได้ทำนะครับก็เป็นหน้าต่างเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางแต่ฝั่งนี้นี่นะครับเปิดดูเห็นข้างนอกเลยนะครับดูไปรอบๆก็ได้นะครับแล้วก็ปิดได้เลยนะครับโอเคนะเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมอยู่ที่กระท่อมผมนะครับได้พักผ่อนเฉยๆนะครับที่ FC บอกนะครับตอนนี้อุปกรณ์ยังไม่ครบนะครับที่จะทำต่อเติมกระท่อมนะซึ่งมีหลายๆอย่างนะที่จะต้องทำนะครับเดี๋ยวจะต้องดูตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมคิดว่านะครับในคลิปหน้านะครับผมอาจจะพาเพื่อนๆชมธรรมชาติในป่าสักคลิปหนึ่งนะครับก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องผมแล้วก็รับชมด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันนะครับ